สวัสดีค่ะนาฏค่ะวันนี้เรามาคุยเรื่องของความเชื่อที่เป็นอัตโนมัติสำหรับคุณนิดนึงนะคะคุณมีความเชื่ออะไรบ้างนะคะที่มันอัตโนมัติสำหรับคุณความหมายของนาฏคือว่ามีความเชื่อไหนที่มันกำหนดพฤติกรรมของเราที่บางทีเราก็ไม่รู้มันมาจากไหนและบางครั้งเราก็ควบคุมมันไม่ได้สมมุตินะคะความเชื่อเกิดจากอะไรก่อนความเชื่อเกิดจากการเข้าใจการตีความหมายเหตุการณ์ใดๆก็ตามแล้วก็การตีความหมายพฤติกรรมใดๆก็ตามที่เราคิดว่ามันดีสำหรับเราคิดบ่อยๆเราทำบ่อยๆซ้ำๆไม่ว่าจะเป็นความเชื่อที่ดีหรือความเชื่อไม่ดีก็ตามเมื่อเราคิดอยู่เรื่อยๆนะคะตามหลักของกลไกการทำงานของสมองคือว่าพวกความคิดต่างๆในสมองเราใช่ไหมคะมันก็จะสื่อไปถึงความทรงจำของเราเวลาเราคิดเรื่องอะไรก็ตามพอเราเข้าใจละสมองมันก็จะตีความหมายว่าเหตุการณ์นี้ความคิดนี้มันมีเหตุการณ์อะไรเก่าๆความคิดเก่าๆอะไรของเราบ้างที่มันสนับสนุนมันคล้ายคลึงกันมันใกล้เคียงกันมันก็เลยจะจับเชื่อมโยงเป็นสิ่งเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งถึงบอกว่าความเชื่อเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงยากเพราะว่าความเชื่อเราก็จะค้นหาสิ่งที่มันใกล้เคียงกับความเชื่อเดิมของเราล้อมไปเรื่อยๆจากเส้นใยเล็กๆขอโทษนะคะแล้วก็กลายเป็นเส้นใยใหญ่ๆขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นผนังใหญ่ๆซึ่งเวลาเราเกิดว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนความเชื่อล่ะคราวนี้มันจะยากแล้วเพราะว่าความเชื่อเดิมมันก็แบบแน่นแฟ้นมากเลยใช่ไหมคะสมมุติว่าห้องนอนคุณตั้งอุณหภูมิอัตโนมัติที่25องศาอัตโนมัตินะคะคือตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วว่า25องศาเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าวันนี้คุณรู้สึกว่าร้อนมากเลยคุณลดอุณหภูมิลงเหลือสัก21-22เกิดอะไรกับอุณหภูมิห้องนั้นสักพักหนึ่งกลไกอัตโนมัติมันก็จะทำให้อุณหภูมิขึ้นมา25เท่าเดิมเพราะว่าเป็นกลไกอัตโนมัติที่เราตั้งขึ้นไว้เป็นความเชื่อที่เราเชื่อแล้วอันนี้เข้าใจง่ายขึ้นไหมคะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งสมมติว่าคุณกำลังล่องเรือใช่ไหมคะแล้วก็โอเคคุณเห็นแล้วล่ะว่าเรือตัวนั้นน่ะมันถูกตั้งไว้ว่าให้ไปตะวันตกคราวนี้เนื่องจากเป้าหมายคุณต้องการไปทิศเหนือคุณก็เลยโอเคหมุนพวงมาลัยคุณไปทางทิศเหนือแล้วก็ปล่อยมันไปสักพักหนึ่งเกิดอะไรขึ้นเรือมันจะหมุนกลับไปทางทิศตะวันตกถ้าคุณตั้งอัตโนมัติไว้เหมือนเวลาคุณตั้ง cruise control ในรถยนต์ไว้เรียบร้อยแล้วคุณตั้งเวลาคุณขับรถ cruise control ให้มันขับรถอัตโนมัติให้คุณตั้งไว้100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเวลาคุณคิดว่าคุณต้องแซงคุณกดเร่งนิดนึงใช่ไหมคะคุณกดคันเร่งนิดนึงเพิ่มไปสัก120 แล้วเมื่อคุณปล่อยคันเร่งเกิดอะไรขึ้นมันก็จะมากลับอยู่ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นคือความเชื่อเราถ้าเราต้องการเปลี่ยนความเชื่อล่ะคะทำยังไงดีนั่นแหละสิทำยังไงมันคือความเชื่อมันคือความคิดที่เราคิดซ้ำๆเปลี่ยนยากนะคะจะบอกให้ถึงแม้ว่าคุณเจตนาตั้งใจเปลี่ยนนะคะโดยใช้แบบจิตสำนึกของคุณมีสติเปลี่ยนวันเดียวไม่ได้ผลหรอกค่ะเพราะว่ามันถูกแน่นแฟ้นมันหล่อหลอมโอ้ยยาวนานเหลือเกินวิธีการเปลี่ยนต้องแก้ค่ะเราต้องแก้ที่ความเชื่อเราต้องหาอะไรมาหักล้างความเชื่อหรือว่าต้องมีการพูดอะไรทุกวันแล้วใส่อารมณ์สมมุติเนี่ยที่ไปเรียนมามันจะมีพวก success chart ต่างๆของอันนี้ยกตัวอย่างโค้ชวาเรื่องสุขภาพถ้าเราต้องการสุขภาพที่แข็งแรงน้ำหนักที่ได้ตามที่เราต้องการเราต้องอ่านมันซ้ำๆทุกวันเพราะว่าถ้าอ่านเสร็จแล้วเราลืมอ่านสัก2-3 เดือนเกิดอะไรขึ้นมันจะกลับไปอยู่พฤติกรรมเดิมนะคะอันนี้ทุกคนอาจจะเคยเจอปัญหาน่าก็เจอไม่ใช่ไม่เจอแล้วก็ต้องมานั่งอ่านซ้ำๆใหม่เพราะว่าความเชื่อเก่าๆมันเยอะมันอยู่กับเรามานานมากทำยังไงดีก็ต้องกลับมาอ่านใหม่อ่านซ้ำอ่านใหม่จนความเชื่อนั้นมันกลายเป็นตัวตนของเราตัวเราเชื่อแล้วว่านี่คือตัวตนของเรานะคะนั่นคือวิธีการเขาเรียกว่ากลไกการสมองและมีวิธีการหนึ่งที่จะช่วยนะคะในการเปลี่ยนความเชื่อเราเพื่อที่จะว่าเราไม่ต้องการอัตโนมัติและอัตโนมัติแบบเก่าอาจจะเป็นความเชื่อที่มัน
สนับสนุนต่อเป้าหมายของเราถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำอ่านซ้ำๆใส่ความเชื่อใหม่เขียนลงไปแล้วอ่านมันทุกวันแค่นั้นไม่พอจินตนาการด้วยค่ะต้องการแบบไหนต้องจินตนาการในหัวเลยให้เห็นภาพเพราะว่าร่างกายเราเซลล์เราทุกอย่างนะคะต้องมาทั้งหมด5สัมผัสเลยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสได้ก็ดีค่ะนะความรู้สึกเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นภาพเห็นความรู้สึกมองให้เห็นภาพว่าเราต้องการแบบไหนนะคะถ้าสมมติว่าทำได้แล้วเนี่ยมันจะมีความสุขมากเลยต้องค่อยๆสร้างเรียกว่าสร้างเส้นทางใหม่ถ้าเส้นทางเก่าเราไม่ชอบเราต้องสร้างเส้นทางใหม่โดยการพูดอยู่เรื่อยๆนี่คือเส้นทางที่เราต้องการนะทำซ้ำๆทำซ้ำๆทำซ้ำๆจนมันกลายเป็นพฤติกรรมใหม่ที่เราต้องการอันนี้เราฝึกกันค่ะบางอย่างที่เรายังไม่เก่งเราฝึกพฤติกรรมใหม่อาศัยความเชื่อเพราะว่าถ้าเราไม่ทำแน่นอนเราก็จะกลับไปสู่โหมดเก่าๆของเราเพราะว่าเราทำมันมานานเหลือเกินจะ20 30 10 ปี40 ปีแล้วแต่อายุของพวกคุณเลยเนาะของหน้าก็ทำมานานพอสมควรแล้วนะหน้าก็ต้องเปลี่ยนความเชื่อหน้าเหมือนกันไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้สิเราต้องการไปทางเป้าหมายนี้เราก็ต้องทำมันทุกวันนะคะเหมือนการทำ YouTube เนี่ยก็ตั้งใจทำนะคะทำมันให้สม่ำเสมอถ้าให้เป็นนิสัยว่าไหนไม่ทำหรือว่าสัปดาห์ไหนไม่ทำรู้สึกเฮ้ยอึดอัด รู้สึกอึดอัดว่าต้องทำแล้วเพราะว่าเราตั้งเป้าหมายตั้งใจแบ่งปันสิ่งที่เราเรียนรู้มาเอามาใช้นะคะอันนี้ค่อยๆทำเป็นความเชื่อที่เราต้องค่อยๆเปลี่ยนความเชื่อบางอย่างสนับสนุนเราดีมากค่ะความเชื่อไม่สนับสนุนหาความเชื่อใหม่สนับสนุนเราดีกว่าไหมคะโอเคนะคะไว้เจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ